Chapter 369 Oracle from Demiurgo-sama บทที่369ออราเคิลจากเดมิเออร์โอสมเออ First camp after leaving the city of Rosendal. แคมป์แรกหลังจากออกจากเมืองโรเซนเดน Since we had our dinner early, I decided to tackle the customary weekly sake offering for Demiurgo-sama. เนื่องจากเราทานอาหารเย็นกันแต่เช้าฉันจึงตัดสินใจจัดการถวายสกีประจำสัปดาห์ให้กับเดมิเออร์โอสมเออ As usual, the offering was a few large bottles of sake and premium canned snacks. ตามปกติจะมีการถวายซากิขวดใหญ่ 2-3 ขวดและขนมกระป๋องระดับพรีเมียม Sorry for being a bother each week, my friend. ขอโทษที่รบกวนทุกสัปดาห์นะเพื่อน No, it's not a bother at all. ไม่มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไร This เล is ย also a kind of insurance for me. นี่เป็นประกันประเภทหนึ่งสำหรับฉันด้วย Apologies for taking up so much of your time. ขออภัยที่สละเวลาของคุณมาก It must be such a hassle to have to take care of this as well as them. มันคงเป็นเรื่องยุ่งยากที่จะต้องดูแลเรื่องนี้เช่นกัน No, it's all fine. Ninro-sama and the rest have settled on receiving their offerings once a month, which is a great help to me. นินโรซัมมะและคนอื่นๆตกลงใจที่จะรับเครื่องบูชาเดือนละครั้งซึ่งเป็นความช่วยเหลือที่ดีสำหรับฉันมาก Also, Demiurgo-sama only likes sake, so it did not really take up a lot of time to choose the drinks. นอกจากนี้เดมิเออร์โตซามะชอบแค่ซากิเท่านั้นจึงไม่ต้องใช้เวลามากนักในการเลือกเครื่องดื่ม Since Demiurgo-sama left everything up to me, my only job was to pick out whatever looks good on the ranking lists. เนื่องจากเดมิโกเสมอทิ้งทุกอย่างไว้ที่ฉันงานเดียวของฉันคือเลือกสิ่งที่ดูดีในรายการจัดอันดับ So, really, it was no trouble at all. จริงๆแล้วมันไม่มีปัญหาเลย I'm glad you think that, though I still don't think it's completely fair to you. That's right. ฉันดีใจที่คุณคิดเช่นนั้นแม้ว่าฉันจะยังไม่คิดว่ามันยุติธรรมสำหรับคุณเลย You ก็ just ตาม left Rosendal, yes. ทุกองค์คุณเพิ่งออกจากโรเซนเดน Yes, we did. ใช่เราท I see. Well, the timing appears to be just right. ำดูเหมือนว่าเวลาจะเหมาะสม Generally, the divine should not interfere with the mortal world too much, but I do believe it should be fine โดย this ทั่วไปแล้ time. วพระเจ้าไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์มากเกินไป แต่ฉันเชื่อว่าครั้งนี้มันควรจะดี HM. Is there something you would like me to do? มีอะไรที่คุณอยากให้ฉันทำบ้างไหม See that mountain over there? เห็นภูเขาตรงนั้นไหม A mountain? ภูเขา There was only one mountain to the left of the main road. มีภูเขาเพียงลูกเดียวทางด้านซ้ายของถนนสายหลัก You should, pay a visit. คุณควรให้เขาไปเยี่ยม Wait, is there something on that mountain? และเดี๋ยวก่อนมีอะไรอยู่บนภูเขานั้นหรือเปล่า Well, you'll know when you see it for yourself, คุณจะรู้เมื่อคุณเห็นมันด้วยตัวเอง said Demiurgo-sama mysteriously. เดมีกล่าวกระตุ้นโอซามะอย่างลึกลับ I'm sure the Fenrir will notice it. ฉันแน่ใจว่าโคนขาดจะสังเกตเห็นมัน Right, see you again. มาแล้วพบกันอีก Ah. Wait, Demiurgo-sama. เดี๋ยววนเดมีกระตุ้นโอ I ซามะ called for God of creation several times after that, but received no reply. หลังจากนั้นฉันก็เรียกหาพระเจ้าแห่งการสร้างสรรค์หลายครั้งแต่ว่า Just ลึกๆ what ไม่ is มี going คำตอบ on with that mountain? เกิดอะไรขึ้นกับภูเขาลูกนั้น In short, that's what happened. ในระยะสั้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น It was breakfast time. มันเป็นเวลาอาหารเช้า I took the opportunity to tell my familiars about Demiurgo-sama's mysterious oracle after they had their first round of seconds. ฉันใช้โอกาสนี้เล่าให้คนรู้จักฟังเกี่ยวกับเดมิเออร์ซึ่งเป็นเคยลึกลับของโอซาเมอร์หลังจากที่พวกเขาได้ฟังรอบแรกแล้ว Speaking of which, today's breakfast consisted of ginger fried pork slices on rice.
มื้อเช้าของวันนี้เป็นข้าวหมูผัดขิง For my familiars at least. อย่างน้อยก็เพื่อคนคุ้นเคยของฉัน As expected, I cannot bear the sight of meat and had a bonito flakes rice ball, a mustard leaf rice ball as well as a bowl of instant miso soup I bought from Net Super instead. ตามที่คาดไว้ฉันไม่สามารถมองเห็นเนื้อสัตว์ได้และมีข้าวปั้นโดนี้โตเกล็ดข้าวปั้นใบมัสตาร์ดและซุปโอมิโซะสำเร็จรูปหนึ่งชาม So, ที่ฉัน God ซื้อจาก says เน็ต we ซู should เปอ head ร์ over to that mountain. ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าเราควรมุ่งหน้าไปยังภูเขานั้น Sounds interesting, seconds. เอมิเนมฟังดูน่าสนใจนะ It was Minati. Fur's fifth, seconds. มันเป็นครั้งที่ 5ของเขา Here you go. I have no idea what we'll find Hola. there though. ฉันไม่รู้ว่าเราจะพบอะไรที่นั่น Hey, if it's that mountain, I think I know, seconds for me too. ถ้าเป็นภูเขานั้นฉันคิดว่าฉันรู้วินาทีสำหรับฉันด้วย Dora-chan declared. โดราชานประกาศแล้ว I placed Dora-chan's third portion of seconds in front of him and asked, ฉันวางวินาทีที่ 3ของดอเรอร์แฉงไว้ตรงหน้าเขาแล้วถาม You know that mountain? คุณรู้จักภูเขานั้นไหม Kind of. I went there once by accident and had a terrible experience. ฉันไปที่นั่นครั้งหนึ่งโดยบังเอิญและมีประสบการณ์ที่แย่มาก Dora-chan mumbled into his bowl. โดราชานพึมพลงในชามของเขา Master, Sway wants more too. อาจารย์สอบเวกก็ต้องการมากกว่านี้ A เช่นกัน terrible experience. ประสบการณ์ที่แย่มาก I prompted while automatically preparing Sway's portion. ฉันแจ้งเตือนขณะเตรียมส่วนที่แกว่งโดยอัตโนมัติ Like, if there's just one of them I'd never lose. เหมือนถ้ามีแค่อันเดียวฉันก็ไม่มีวันแพ้ But those things like to show up in big numbers. แต่สิ่งเหล่านั้นกลับชอบปรากฏเป็นจำนวนมหาศาล They are annoying and annoyingly persistent. พวกเขาน่ารำคาญและขัดขืนอย่างน่ารำคาญ I was chased so much that I got so pissed off that I just stabbed the lot of them with my ice spears. ฉันถูกไล่ล่ามากจนได้รับมากจนฉันแทงพวกมันจำนวนมากด้วยหอกน้ำแข็งของฉัน That does not sound promising. นั่นฟังดูไม่มีแนวโน้มเลย Big numbers. Persistent. ตัวเลขใหญ่ดื้อดึง Chases after a known danger like Dora-chan. ไล่ตามอันตรายที่ทราบเช่นโดราชาน Those bastards only stopped chasing me after I stabbed more than half of them to death. พวกนั้นหยุดไล่ตามฉันหลังจากที่ฉันแทงพวกเขามากกว่าครึ่งจนตาย Dora-chan, what exactly are those bastards you're talking about? โดราชานจริงๆแล้วไอ้บ้านนั่นคุณกำลังพูดถึงอะไรกันแน่ However, instead of answering me, Dora-chan turned to Fair. Hey, did ya fight him too? อย่างไรก็ตามแทนที่จะตอบฉันโดราชานกลับหันไปหาความยุติธรรมได้ต่อสู้กับM2 Those things are notoriously cunning. สิ่งเหล่านี้ล้วนมีไหวพริบเฉาโชว์ They are a pain, but I can deal with them. พวกมันเจ็บปวดแต่ฉันสามารถจัดการกับพวกมันได้ Excuse me. ขออนุญาต Huff, it's especially annoying once they start throwing stones and things. มันน่ารำคาญเป็นพิเศษเมื่อพวกเขาเริ่มขว้างก้อนหินหรือสิ่งของต่างๆ Excuse me. Stone. ขออนุญาต Those stone throwers are damn annoying. โอโมคนขว้างหินพวกนั้นน่ารำคาญชะมัด However, I have Sway and Dora with me now. Kukuku, we should not ignore an oracle from the gods. อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันมีสเวย์ดอเรอร์อยู่กับฉันแล้วคูคุกุเราไม่ควรละเลยคำพยากรณ์จากเทพเจ้า I wonder how much fun it would be to destroy them. ฉันสงสัยว่าการทำลายพวกมันจะสนุกขนาดไหน Yeah. I want to get to the dungeon, but I don't mind making a stop for revenge.
ฉันอยากจะไปที่ดันเจียนแต่ฉันก็ไม่รังเกียจที่จะหยุดเพื่อแก้แค้น Vengeance will be mine. Mwahahaha. ความแค้นจะเป็นของฉันHey, you two, just what kind of creature are you talking about? คุณสองคนคุณกำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันนะ Humph, it's those black baboons. ซึ่งมันคือลิงบาบูนสีดำพวกนั้น Yeech, those damned black baboons. ลิงบาบูนสีดำเจ้ากรรมแต่ละตัว Monkey-like creature. สิ่งมีชีวิตที่เหมือนลิง No wait, is the baboon an ape or a monkey? Is this even important? ไม่เดี๋ยวก่อนลิงบาบูนกับเรหรือลิงสิ่งนี้สำคัญหรือไม่ Monster. Fighting. สัตว์ประหลาด Oh, การ you're ต่อสู้ going to like it, Sway. โอ้คุณจะต้องชอบมันซอเว่ We're going to beat up some monsters. And win. เราจะเอาชนะสัตว์ประหลาดบางตัว และชนะ Yay, Sway will take down lots. ใช่แล้วสเวตจะถล่มทลายลงมากมาย Even without my input, all three of my familiars were already hyped up by the prospect of fighting some new monsters. แม้ว่าฉันจะไม่ได้ให้ข้อมูลก็ตามเพื่อนทั้งสามของฉันก็ตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวใหม่ Well, new for Sway but old and presumably annoying enemies for Fair and Dorichan. การโน้มน้าวใจครั้งใหม่แต่เป็นศัตรูเก่าและน่ารำคาญของแฟและดอราชัยนั่น I guess, since Demiurgo-sama already strongly hinted for us to go, we have no choice. ฉันเดาว่าตั้งแต่เดมิโตซามาได้บอกใบ้ให้เราไปอย่างแข่งขันแล้วเราจึงไม่มีทางเลือก Right, now that breakfast is over, let's head over to the mountain. กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ไปขึ้นเขากัน Oh. Let's go. โอ้ Sway Right, wants to defeat lots and lots. สเวต้องการเอาชนะมากมาย Hey, wait a minute. เฮ้รอสักครู่ What are you guys saying? พวกคุณพูดอะไร At the very least, let's clean up the camp first. อย่างน้อยที่สุด Moo, เรามา be ทำความ quick สะอาด about แคมป์ it. กันก่อนเคลื่อนไหวรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องนี้ Sure, but it's not like we have to go right away. แน่นอนแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องไปทันที What are you talking about? คุณกำลังพูดถึงอะไร There's an oracle from the gods. มีคำพยากรณ์จากเหล่าทวยเทพ An oracle. We have no choice but to fulfill it as soon as possible. เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำให้ Yeah. สำเร็จโดยเร็วที่สุด Yeah. What he says. I'm so gonna make them regret chasing me สิ่ง last ที่เขา time. พูดฉันจะทำให้พวกเขาเสียใจที่ไล่ตามฉันครั้งที่แล้ว Master, let's hurry. อาจารย์รีบไปกันเถิด Auk, I guess there's no use trying to talk sense to these battle-crazed creatures. ฉันเดาว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามพูดอย่างมีวิจารณญาณกับสิ่งมีชีวิตที่บ้าคลั่งในการต่อสู้เหล่านี้ Chapter 370, A Deep Red Tornado. บทที่370ทอร์นาโดสีแดงเข้ม We were now in front of the mountain that Demiurgo-sama had hinted for us to go. ตอนนี้เราอยู่หน้าภูเขาตามที่ได้มีเรียกร้องให้โยเสมอบอกเป็นในให้เราไป According to Fair, the mountain was called Birith Mountain. ตามคำบอกเล่าของแต่ภูเขานี้ถูกเรียกว่าภูเขาเบริต A deep forest spread out from the foot of empty Birith. ป่าลึกแผ่ขยายออกไปจากตีนหมวกเบเร่ที่ว่างเปล่า From here on, it's all black baboon territory, so be sharp. จากนี้ไปก็จะเป็นอาณาเขตของลิงบาบูนสีดำดังนั้น Oh. จงระวังให้ดี Sway will defeat lots. โอ้สเวจะเอาชนะล็อก Will it be alright? I mean, มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่ถึง I ฉัน can't help but be worried. อดไม่ได้ที่จะกังวล Good grief, why are you still acting like a weakling? เสียใจทำไมยังทำตัวเหมือนคนอ่อนแออยู่อีก You have absolute defense so you won't even be injured.
คุณมีการป้องกันที่สมบูรณ์ดังนั้นคุณจะไม่ได้รับบาดเจ็บด้วยซ้ำ I know. I know ฉันรู้ฉันหมายถึงฉันรู้ this intellectually, but after hearing what you and Dora-chan said about them, I don't feel safe at all. นี่เป็นเรื่องฉลาดแต่หลังจากได้ยินสิ่งที่คุณกับโดราชันพูดเกี่ยวกับพวกเขาฉันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย Didn't you just say there are a lot of them? ไม่ได้บอกว่ามีเหรอ Humph, they would never pose any real threat to us. พวกเขาจะไม่ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อเราอย่างแท้จริงหรือไม่ Sniffed Fair, as though offended by my very weakness. สุดดงยุติธรรมราวกับถูกขุ่นเคืองกับความ Well, แรงของฉัน excuse me. ขอโทษนะ It's fine, we'll just tear the lot into pieces, said Dora-chan carelessly. ทุกอย่างปกติดีเราจะฉีกรถออกเป็นชิ้นๆโดราชันพูดอย่างไม่ใส่ใจ Dora. Sway will protect Master Dora. Master, don't worry. สเวย์จะปกป้องปรมาจารย์ไม่ต้องกังวล I guess, everyone's pretty confident. ฉันเดาว่าทุกคนค่อนข้างมั่นใจ I know that everyone's strong, but why I do still have this nagging feeling that something bad is about to happen. ฉันรู้ว่าทุกคนเข้มแข็งแต่ทำไมล่ะฉันยังมีความรู้สึก You จู้จี้จุกจิกว่า You มีสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นคุณจะ คุณ Our ต้องการ party was currently being chased down by black baboons. ขณะนี้ปาร์ตี้ของเรากำลังถูกกอลิงบาบูนดำไล่ล่า These black baboon monsters were truly fearsome. สัตว์ประหลาดลิงบาบูนสีดำเหล่านี้น่ากลัวจริง As soon as we stepped into the forest that was rumored to be their territory, we were immediately surrounded by black-furred monsters about 2 meters tall. ๆทันทีที่เราก้าวเข้าไปในป่าที่ลือกันว่าเป็นอาณาเขตของพวกเขาเราก็ถูกก่อล้อมรอบด้วยสัตว์ประหลาดแบโลฟอร์ดสูงประมาณ2 เมตรทันที By surrounded, I mean, there were countless black baboons on the ground around us, even more were in the trees and higher ground. เมื่อถูกล้อมรอบฉันหมายถึงมีลิงบาบูนสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่บนพื้นรอบตัวเรายิ่งกว่านั้นยังอยู่บนต้นไม้และบนพื้นที่สูงอีกด้วย Worse, they were all screaming and screeching at us with bared teeth. ที่แย่กว่านั้นคือพวกเขาทั้งหมดกรีดร้องและกรีดร้องใส่เราด้วยฟันเปล่า To be honest, I nearly wet myself with fear. พูดตามตรงฉันเกือบจะเปียกโชกไปด้วยความกลัว The only reason why I haven't was because Fair, Sway and Dora-chan were perfectly calm in the midst of the screaming, screeching and gnashing of teeth. เหตุผลเดียวที่ฉันไม่ทำเพราะว่าแต่ซอเวลและโดราชานสงบสติอารมณ์อย่างสมบูรณ์ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและขบเคี้ยวฟัน So, you've appeared, said Fair as he calmly lifted his forepaw and slammed it down with a claw/attack. คุณก็ปรากฏตัวแล้วเหรอแต่กล่าวขณะที่เขายกอุ้งเท้าหน้าขึ้นอย่างสงบและกระแทกคอมันลงด้วยการโจมตีด้วยกรงเล็บ A section of the black wall that was the seething bodies of black baboons suddenly disappeared. ส่วนหนึ่งของกำแพงสีดำที่เป็นร่างของลิงบาบูนสีดำก็หายไปทันที Along with the trees, rocks and whatever that was caught up in that attack. พร้อมด้วยต้นไม้ก้อนหินและอะไรก็ตามที่ถูกโจมตีในครั้งนั้น Fair dashed forward, with me clinging to his back, towards the gap in the formation. Hourou. พวกมันพุ่งไปข้างหน้าโดยที่ฉันแนบหลังของเขาไปทางช่องว่างในรูปแบบ คุณจะ I screamed as I desperately clung to Fur's back as he dashed through the trees at tremendous speed. ฉันกรีดร้องขณะที่ฉันขอขนกลับอย่างสิ้นหวังในขณะที่เขาพุ่งผ่านต้นไม้ด้วยความเร็วมหาศาล Black baboons chased after us from behind. ลิงบาบูนดำไล่ตามเราจากด้านหลัง I could hear their strange screams and screeches behind us. ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องแปลกกอ I และ could เสียงกรี sense ด my ข้างหลังพวก familiars เรา speaking to each other through telepathy, but the black baboons were throwing rocks now, making it impossible for me to focus on anything but rocks drumming off Fur's barrier. ฉันสัมผัสได้ถึงคำพูด
ที่คุ้นเคยผ่านกระแสจิตแต่ตอนนี้ลิงบาบูนสีดำขว้างก้อนหินทำให้ฉันไม่สามารถมุ่งความสนใจไปที่สิ่งใดๆได้นอกจากก้อน At หิน fair, ที่ how พุ่งออก long มา are we จาก doing แผ to งกั้น keep ขนของ running? สัตว์ที่เราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะวิ่งต่อไปได้ I shot the message desperately to Fair through telepathy. ฉันส่งข้อความอย่างสิ้นหวังด้วยกระแสจิต Depends on how fast Dora and Sway can reduce their numbers. ขึ้นอยู่กับว่าดอเลอร์และสเวตสามารถลดจำนวนได้เร็วแค่ไหน I shall go on the offensive when enough of them have fallen. ฉันจะรุกเมื่อพวกมันล้มลงมากพอแล้ว From the corners of my eye, I spotted Dorichan forming ice spears with his wings and sending them into the thick of the black herd while Sway was shooting out acid bullets at the speed of a machine gun. จากหางตาของฉันเห็นดอเลอร์แชนกำลังสร้างหอกน้ำแข็งด้วยปีกของเขาและส่งพวกมันเข้าไปในฝูงสีดำหนาทึบขณะที่สเวย์กำลังยิงกระสุนกรดออกมาด้วยความเร็วของปืนกล Haha. How many have we taken down? ฮ่า About half. เราถอดไปกี่อันแล้ว ประมาณ Whoa. ครึ่งหนึ่ง Gimme more. Come at me. ให้ฉันมากขึ้น Sway will Wow, also Chan. take lots of them down. สเวย์จะกำจัดพวกมันจำนวนมากด้วย Fuhaha, Dora and Sway are quite motivated. สำหรับเธอดอร่าและสอเวย์มีแรงบันดาลใจค่อน We'll ข้าง come มาก to a vacant spot ahead. เราจะมาถึงที่ว่างข้างหน้า Let's hit the rest of them there. Oh, ไปที่เหลือที่นั่น yes. โอ้ใช่ No, no, no. What's this about hitting the rest of them? ไม่นี่มันเรื่องอะไรกันที่จะโจมตีพวก Just เขาที่เห shake ลือ them off. Shake them off. เพียงแค่สลัดพวกเขาออกเขย่าพวกเขาออก Why are my familiars so into battles? Was it due to ทำไมฉันถึงคุ้นเคยในการต่อสู้ เป็นเพราะหัวใจหรือเปล่า Vahan-sama's blessings? แต่คำอวยพรของฮันสามี Wait, Sway didn't have that blessing. เดี๋ยวก่อนสเวย์ไม่มีพรนั้นเหรอ Right, speeding up now. ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ครับ Ha. Wait, what? Ah. You wah. เพราะอะไร The wind Kuntongan. pressure was making it hard for me to keep my eyes open, but the sound of black baboons chasing us was still audible. ลมแรงทำให้ฉันลืมตาได้ยากแต่เสียงลิงบาบูนสีดำที่ไล่ตามเรายังคงได้ยินอยู่ Yuvo, yuvo. Gay, gay, ยู gay. วานยูวาน Yuvo, เก yuvo. เกยูวานยูวาน In an attempt to distract myself from the weird screaming, I sent a telepathy to Fair. Hey, how do you know there will be a vacant spot ahead in a forest like this dash? ในความพยายามที่จะหันเหความสนใจจากเสียงกรีดร้องแปลกๆฉันจึงส่งกระแสจิตไปที่แฟร์เฮคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าข้างหน้าจะมีที่ว่างในป่าแบบนี้ It will be there. But, how do you มันจะอยู่ are? ที่นั่น แต่คุณเป็นอย่างไรบ้าง Fair suddenly sped up again. จู่ๆก็เร่งความเร็วขึ้นอีกค I รั้ง decide to just close my eyes and become a limpet. ฉันตัดสินใจหลับตาลงและกลายเป็นโอลิมปิก I am a limpet, a barnacle clinging to Fair. ฉันคือโอลิมปิกเพียงที่ยึดมั่นในความยุติธรรม Yes, we're here. Here. ใช่เราอยู่ที่นี่ Where's here? ที่นี่ที่ไห I น cautiously opened one eye and sure enough, there was a large clearing deep in the forest where no trees grow. ฉันลืมตาข้างหนึ่งอย่างระมัดระวังและแน่นอนว่ามีป่าลึกขนาดใหญ่ที่ไม่มีต้นไม้เติบโต The vacant area was about the size of 2 soccer fields. พื้นที่ว่างมีขนาดประมาณสนามฟุตบอล2 สนาม There was a huge troop of black baboons inside the clearing. มีลิงบาบูนสีดำฝูงใหญ่อยู่ในที่โล่ง No, it was more of a great seething mass of black baboon. ไม่สิมันเป็นลิงบาบูนสีดำจำนวนมหาศาลมากกว่า Yuvo. Jaya, Jaya, Yu-Gi-Oh. Jaya. ยูกิโอ Yuvo, Jaya, Yuvo, Jaya, Jaya. Yuvu.
ยูกิโอยูกิโอยูกิโอ Birds flapped away in response to the horrible screeching. นกกระพือปีกตอบสนองต่อเสียงร้องอันน่าสย I ด wish สย I อง could also fly away with them. ฉันหวังว่าฉันจะได้บินไปกับพวกเขาด้วย The numbers have been reduced by a lot, mused Fair. ตัวเลขลดไปเยอะและใช้ค่าโดยสารครับ This is a lot. นี่เป็นจำนวนมาก I mentally screeched. ฉันกรีดร้องในใจ Too exhausted to screech out loud. เหนื่อยเกินกว่าจะร้องออกมาดัง Not that I would have been heard with all that noise from the black baboons. ๆไม่ใช่ว่าฉันจะได้ยินเสียงจากกอลิงบาบูนสีด Oh. I did my best. ำโอ้ Sway 2. ฉันทำดีที่สุด Right, แล้ว now for the finishing จะวิ่ง touch. ตอนนี้เพื่อสัมผัสขั้นสุดท้าย As soon as Fair said that, a tornado suddenly appeared in the middle of the black seething group of baboons. ทันทีที่แฟร์พูดอย่างนั้นจู่ๆพายุทอร์นาโดก็ปรากฏขึ้นกลางกลุ่มลิงบาบูนที่นั่งสีด Yuvo. Yuvu. Yuvo UFO. dash. ำ YouTube One after another the huge bodies of the Kunvai black dash. baboons seemed to float gently into the air as the tornado rotated. ร่างใหญ่ของลิงบาบูนสีดำดูเหมือนจะลอยขึ้นไปในอากาศอย่างนุ่มนวลขณะที่พายุทอร์นาโดหมุนตัว However, the moment a black baboon touched the spiraling tornado, it was shredded to pieces. อย่างไรก็ตามทันทีที่ลิงบาบูนสีดำสัมผัสกับพายุทอร์นาโดที่หมุนมันก็ถูกฉีกเป็นชิ้น Gay. I was horrified. เป้ฉันรู้สึกตกใจมาก Relax, that's just my wind magic. Fair was looking ผ่อน intently คลายนั่ at น the เป็นเพียงเว tornado. ทมนต์ลมของฉัน แต่กำลังมองดูพายุทอร์นาโดอย่างตั้ง There ใจ are too many of them, this is the best way to deal with the lot. มีมากเกินไปนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับกฎหมาย In fact, the tornado basically worked like a giant blender, turning black baboons into a red slush the moment it touches them. ในความเป็นจริงพายุทอร์นาโดทำงานเหมือนกับเครื่องปั่นขนาดยักษ์ย้ายโดยเปลี่ยนลิงบาบูนสีดำให้กลายเป็นโคลนสีแดงทันทีที่มันสัมผัส Hey, isn't this a bit too cruel? นี่มันไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอ Master, the spinning wind turned red. Sway bounced ท่านอาจารย์ล excitedly มที่ปั่น beside ป่วน me. กลายเป็นสีแดงซอเวย์ได้มาข้างฉันอย่างตื่นเต้น Burke, yeah, I could see that. เบิร์กใช่แล้วฉันเห็นแบบ This นั้น should be enough. เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว As soon as Fair said so, the tornado slowly collapsed. ทันทีที่แฟร์พูดเช่นนั้นพายุทอร์นาโดก็ค่อยๆพังทลายลง What had once been a giant troop of black baboons was nothing more than a pool of blood, bones and meat. สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นฝูงลิงบาบูนสีดำขนาดยักษ์ใหญ่นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่ากองเลือดกระดูกและเนื้อ It was really quiet. มันเงียบจริง Right, time to move on, said Fair suddenly. Oh. ๆเอาละถึงเวลา It's เดินหน้า over. ต่อไปแล้วจู่ๆแต่ก็พูดขึ้น โอ้ No, no, Man jog hold it, lao. wait a second. มันไม่ถือมันไว้รอสักครู่ What now? Black baboon meat is no good, Tony. they don't have เนื้อลิงบาบูนดำนั้นไม่ดีที่พวก magic เขาไม่มี stones and their fur is bad. มีหินวิเศษและขนของมันไม่ดี No, that's not why. I'm not thinking about the materials, but don't you think that this is, you know, kind of, tragic? นั่นไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่คิดถึงเรื่องวัสดุแต่คุณไม่คิดว่านี่คือเรื่องน่าเศร้าใช่ไหม I have no idea what you're talking about. ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร Their fate was decided the moment they chose to attack us. ชะตากรรมของพวกเขาถูกตัดสินทันทีที่พวกเขาเลือก It is ที่ the จะโจม same ตี as เรา those dungeon creatures. มันก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตในดันเจียนเหล่านั้น I mean, I guess that's true, but dash. ฉันหมายความว่าฉันเดาว่ามันจริงแต่นั่น Dungeon creatures that have died would disappear, leaving a drop item just like a game, but this. สิ่งมีชีวิตในดันเจียนที่ตาย
จะหายไปทิ้งไอเทมที่ตรา This ไว้ was เห not มือนกับเกมแต่ disappearing. นี่สิ่งนี้ไม่ได้หายไป If you're worried about wastage, their corpses would feed low-level creatures or return to the earth, said Dora-chan. หากคุณกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียศพของพวกมันจะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตระดับต่ำเพื่อกลับคืนสู่โลกโดราชาน To Fair and Wow. Dora-chan, this tragic situation was a matter of course to them. โดราชานต้องกลัวสถานการณ์อันน่าสลดใจนี้เป็นเรื่องของพวกมันแน่นอน After all, this was a world where the strong live well by trampling on the weak. ท้ายที่สุดนี่คือโลกที่ผู้แข็งแกร่งใช้ชีวิตได้ดีด้วยการเหยียบย่ำผู้แอ I thought I understood that. ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้ว However, that deep red tornado manifested like something out of a nightmare. อย่างไรก็ตามพายุทอร์นาโดสีแดงเข้มนั้นปรากฏออกมาราวกับโหลดาออกมาจาก By the ฝันร้าย way, Fair, how did you know this vacant spot? อย่างไรก็ตามแต่คุณรู้จักจุดว่างนี้ได้อย่างไร I asked in a desperate bid to switch my attention elsewhere. ฉันถามอย่างสิ้นหวังเพื่อเปลี่ยนความสนใจไปที่อื่น Moo, well, I did get into a tussle with them before. หมู่ฉันเคยทะเลาะกับพวกเขามาก่อน A tussle? You mean? I took another look around the vacant spot. คุณหมายถึง ฉันมองไปรอบๆบริเวณที่ว่างอีกครั้ง Wait, a tussle. Here. รอก่อน In การ this แย่งชิง spot. ที่นี่ Boomo. ในจุด Fear, นี้ what the heck did you do? รู้คุณทำอะไรหาเรื่องน้ำแข็งเหรอ Chapter 371, The Bandit King's Treasure. บทที่ 371 สมบัติของราชาโจร Beyond the forest that was the territory of the black baboons was a steep mountain. เลยป่าที่เป็นอาณาเขตของลิงบาบุนดำก็มีภูเขาสูงชัน Moo. Fair Good muttered one. as he stared at the top of the mountain. แต่พึ่งขณะที่เขาจ้องมองไปที่ยอดเขา What is it? มันคืออะไร See the top of that mountain? เห็นยอดเขานั่นไหม Yeah. ใช่ Someone cast an illusion magic up there. มีคนไร้เวทมนต์ภาพลวงตา Illusion ขึ้นตรง magic. นั้นภาพลวงตาเวท This ม was นต์ my first time encountering such things outside a dungeon. นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอเรื่องแบบนี้นอกดันเจียน Usually, it meant, do you think something's hidden there? โดยปกติแล้วหมายความว่าคุณคิดว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ที่นั่นหรือไม่ It's possible. มันเป็นไปได้ Want me to check it out? อยากให้ฉันตรวจสอบมันไหม Dora-chan flapped his wings and made a loop around us. โดราชานกระพือปีกและวนรอบตัวเรา If someone took the time and effort to cast illusion magic, won't it be dangerous? หากมีใครใช้เวลาและความพยายามในการไล่เวทมนต์มายามันจะเป็นอันตรายหรือไม่ Ha! I'm fast and strong, they can come at me if they dare. ฉันรวดเร็วและแข็งแกร่งพวกเขาสามารถมาหาฉันได้ถ้าพวกเขากล้า I guess that's correct, but that. ฉันได้ว่ามันถูกต้องแต่นั่น I'm going. I'm gone. ฉันกำลังไปแล้ว Dora-chan. โดราชาน I called out, but it was no use, he was already zipping up the mountain. ฉันตะโกนออกไปแต่ก็ไม่มีประโยชน์เขากำลังซิปขึ้น Don't worry ไปบน about ภูเขา him, แล้ว said Fair lazily. ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาพูดค่อนข้างง่าย Well, he didn't have to go in such a hurry either. Dora-chan's so small, what if something happens to him? เขาก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเช่นกันโดราชานเล็กมากถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาล่ะ What if someone Right. sets a trap? What if that? จะเป็นอย่างไรถ้ามีคนวางกับดัก ถ้าอย่างนั้นล่ะ Moo, I'm ignoring you now. Hey, หมู่ฉันไม่สนใจคุณแล้ว เฮ้ nearly 2 hours later. Hey, do you think Dora-chan is okay? เฮ้คุณคิดว่าลูกสาวฉันสบายดีไหม Stop wandering around like that, it's Dora after all.
หยุดเดินไปแบบนั้นได้แล้วมันคือดอร่าไงล่ะ Nothing to worry about. ไม่มีอะไรต้องกังวล Fair had the cheek to look bored even as I paced back and forth anxiously. แต่มีแก้มให้ดูเบื่อแม้จะเดินไปมาอย่างกังวลใจก็ตาม Still, it's been a long time, something must have happened. ถึงกระนั้นก็มีบางอย่างเกิดขึ้นมานานแล้ว Do you think he's been captured? Held hostage? คุณคิดว่าเขาถูกจับแล้วเหรอ ถูกจับเป็นตัวประกัน Oh, look, there he is, was Fur's bored reply. โอ้ดูนั่นสิเขาคือคำตอบจากบทแรก Wait, really? I looked in the direction where Rotting Fair was Rur. pointing with his nose. ฉันมองไปในทิศทางที่แฝชี้ด้วยจมูกของเขา Indeed, something small was hurtling towards us. แท้จริงแล้วมีบางสิ่งเล็กๆน้อยๆพุ่งเข้ามาหาเรา Dora-chan. I was so worried. โดราชาน I was dead. ฉันกังวลมาก ฉันตายไปแล้ว Humph, what's to worry? I'm the great and ไม่มีอะไร powerful น่ากัง Dora. วลละฉันคือดอร่าผู้แข็งแกร่งและแข็งแกร่ง Still. Munya, นิ่ง Master. มุนยา Did Dora-chan go somewhere? ผู้เชี่ยวชาญดอราชานโดยอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า Hey, Sway, great timing. I was just about to tell Hey, everyone Sway, about thisจังหวะ fun ดีมาก place I found. ฉันกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับสถานที่แสนสนุกที่ฉันพบนี้ A fun place, I said woodenly. ฉันพูดอย่างสนุกสนานว่าเป็นสถานที่ที่สนุกสนาน Yeah. It was totally fun. ใช่ มันสนุกจริง Anyway, I flew up that steep cliff thing and at first, there was nothing so it was really boring. ๆ ยังไงก็ตามฉันบินขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงชันนั้นแล้วตอนแรกไม่มีอะไรเลยมันน่าเบื่อมาก But since Fair said there's an illusion, I threw ice spears at random places and found a hole that was actually a cave entrance near the middle of the cliff. แต่เนื่องจากความกลัวบอกว่ามีภาพลวงตาฉันจึงโยนออกน้ำแข็งไปที่สุ่มๆและพบรูที่จริงแล้วเป็นทางเข้า Homo, ถ้ำใกล้กับ that's กลาง pretty หน้าผา clever. โอโมนั่นค่อนข้างฉลาด Right? Anyway, since I found the hole, Wow. I totally entered it and, อย่างไรก็ตามตั้งแต่ฉันเจอหลุมนั้นแล้วฉันก็เข้าไปในนั้นจนหม found ด all และ these human bones and stuff. พบกระดูกและสิ่งของต่างๆของมนุษย์เหล่านี้ Anyway, from the helmets and clothes, I figured that 3 adventurers had died fighting something that also died and left a pile of big bones beside them. อย่างไรก็ตามจากหมวกและเสื้อผ้าฉันคิดว่านักผจญภัย3 คนได้ตายไปเพื่อต่อสู้กับบางสิ่งที่ตายไปและทิ้งกองกระดูกขนาดใหญ่ไว้ข้างพวกเขา Monster and adventurers. Could it be a dungeon? สัตว์ประหลาดและการผจญภัย มันอาจจะเป็น I เพียง said เหรอ พูดว่า Who knows? ใช่ใครจะรู้ Anyway, I flew further in and saw no creatures or anything. อย่างไรก็ตามฉันบินเข้าไปอีกและไม่เห็นสิ่งมีชีวิตหรืออะไรเลย I was getting a bit tired by then and landed on the ground and that's when a fire exploded over my head. ตอนนั้นฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยและล้มลงกับพื้นทันใดนั้นก็มีไฟระเบิดเหนือศีรษะของฉัน Dora. That must have been a trap. ดอร่า นั่นคงจะเป็นกับดัก Moo, it didn't hit you because you're too short. ขยับมันไม่โดนคุณเพราะคุณเตี้ยเกินไป TCH, being small is not a disadvantage. TCH มีขนาดเล็กไม่ใช่ข้อเสีย Still, if it has traps, then it has to be a dungeon, right? ถึงกระนั้นถ้ามันมีกับดักก็ต้องเป็นดันเจียนใช่ไหม Dungeon? Are we going to a dungeon? ดันเจียน เรากำลังจะไปดัน Nah, เจียนเหรอ despite the traps, that place is not dungeon, said Dora-chan. ถึงแม้จะมีกับดักแต่สถานที่นั้นก็ไม่ใช่ดันเจียนโดราชานกล่าว Moo, in the first place, the fact that the monster and human corpses have time to turn into bones means it's not a dungeon, said Fair.
ย้ายไปอยู่อันดับที่1ความจริงที่ว่าสัตว์ประหลาดและศพมนุษย์มีเวลาที่จะกลายร่างเป็นกระดูกหมายความว่ามันไม่ใช่ดันเจียนแต่กล่าว I told you this before, didn't I? ฉันเคยบอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ A dungeon is formed to harvest mana. ดันเจียนถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บเกี่ยวคฤหาสน์ Therefore, corpses that have been left too long in one would be absorbed by it. ดังนั้นศพที่ถูกทิ้งไว้นานเกินไปจะถูกดูดซับโดยมัน Oh yes. I forgot. ใช่ โอ้ใช่ ฉันลืม Also, the fire trap smells like oil. นอกจากนี้กับดักไฟยังมีกลิ่นคล้ายน้ำมันอีกด้วย All dungeon traps are formed and powered by magic. กับดักดันเจียนทั้งหมดถูกสร้างขึ้นและขับเคลื่อนด้วยเวทมนต์ Only humans would make fire traps with oil, said Dorichan knowingly. มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะสร้างกับดักไฟด้วยน้ำมันโดราชานกล่าวอย่างรู้เท่าทัน Ugh, way to go in making me feel like an idiot, I thought a little sourly. จะไปทางไหนให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนหงีเง่าคิดแบบเปรี้ยวๆหน่อย If that's the case, I said a little loudly to change the subject. หากเป็นกรณีนี้ฉันก็พูดเสียงดังเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนเรื่อง Do you think there might be something hidden in the cave? คุณคิดว่าอาจมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเดอะเคฟหรือไม่ Like human treasures? เหมือนสมบัติของ Said มนุษย์ Dorichan. Humans make traps to keep other Dorichan humans glau. out because of treasure, right? มนุษย์สร้างกับดักเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์คนอื่นออกไปเพราะสมบัติใช่ไหม Regardless. โอโนไม่ว่า We received an oracle from God to visit the mountain, so let's go. เราได้รับเกิดจากพระเจ้าให้ไปเยี่ยมชมภูเขาไปกันเถิด W8, are you sure? รอก่อนคุณแน่ใจ Traps เหรอ aren't only made to keep people out, it's to keep things in too, you know. กับดักไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันผู้คนออกไปเท่านั้นแต่ยังแยกของออกเป็นสองส่วนด้วย I gulped. What if it's keeping a dangerous monster in? จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันกักขังสัตว์ประหลาดอันตรายเอา Even ไว้ more ล่ะ reason to attack. Dorichan มีเห howled. ตุผลมากกว่าที่จะโจมตี Let's โด go รา get ชามเสียง M. หอน We. ไปรับพวกมันกันเถิดเรา You too. I sighed at my two battle-crazed familiars. ฉันอ้างถึงสองแบตเทิลของฉันที่บ้าคลั่ง Wait, isn't my most battle-crazed familiar being too silent? เดี๋ยวก่อนการต่อสู้ที่บ้าคลั่งที่สุดของฉันไม่คุ้นเคยเหรอเงียบเกินไปเหร Fair อ was staring up at the peak of the mountain with a contemplative look on his face. มีจ้องมองขึ้นไปบนยอดเขาด้วยสีหน้าครุ่นคิด Fair. What's going on? ยุติ I ธรรม asked a little nervously. เกิดอะไรขึ้น ฉันถามอย่างประหม่าเล็กน้อย That mountain looks kind of familiar. Ah. หรือมากกว่านั้นภูเขานั้นดูคุ้นเคย What? ดีHuh. และ I remember Right. now. ฮะโอโมฉันจำได้แล้ว Remember what? จำอะไรได้บ้าง What is it? มันคืออะไร I think it was about 300 years ago, some random human who called himself the Bandit King or something lives around here. ฉันคิดว่าเมื่อประมาณ300 ปีที่แล้วมีมนุษย์สุ่มๆที่เรียกตัวเองว่าราชาโจรหรือมีอะไรบางอย่างอาศัยอยู่แถว A ๆนี้ Bandit King, this was unexpected. ราชาโจรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด A bunch of humans hung around here and build their base or something. มนุษย์กลุ่มหนึ่งแขวนอยู่ที่นี่และสร้างฐานหรืออะไรสักอย่าง All I know is that this place has always been the Black Baboon's territory and that some humans gathered here about 300 years ago, said Fair with a casual fling of his head. สิ่งที่ฉันรู้ก็คือสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนของลิงบาบูนสีดำมาโดยตลอดและมนุษย์บางคนก็รวมตัวกันที่นี่เมื่อประมาณ300 ปีที่แล้วแต่พูดพร้อมกับสายหัวอย่างสบายๆ Wait, if someone called a Bandit King made this place his hideout and even cast an illusion เดี๋ยว magic. ก่อนถ้ามีคนเรียกราชาโจรสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นที่ซ่อนและแม้แต่สร้างแผนที่ภาพลวงตาละ
ภาพลวงตามายากล Wouldn't that mean their stash might still be there? นั่นหมายความว่าคลังของพวกเขาอาจจะยังอยู่ที่นั่นใช่ไหม I was quivering with excitement now. ตอนนี้ฉันสั่นด้วยความตื่นเต้น Moo, I guess. พระจันทร์ผมว่านะ Then, it's possible that Demiurgo Sama's oracle was meant to direct us to this bandit king's treasure. Could it be a way to thank me เป็น for ไป all the ได้ว่า offerings? เกิดของเดมิเออร์โชซอมเมอร์ตั้งใจจะพาเราไปที่สมบัติของกิ่งที่มีกลุ่มนี้ มันอาจเป็นวิธีขอบคุณฉันสำหรับเครื่องบูชาทั้งหมดได้ไหม Fuhaha, I like the sound of that. Interesting. สำหรับเธอฉันชอบเสียงนั้น น่าสนใจ A bandit stash. It's not a dungeon, but it sounds interesting. Fun. มันไม่ใช่ดันเจียนแต่ Like ฟัง fun ดูน่าสน dungeon. ใจ สนุก เหมือนดันเจียนแสนสนุก Not quite, it will have traps like a dungeon, but maybe not as many monsters, but it will still be interesting though. ไม่มากมันจะมีกับดักเหมือนดันเจียน แต่อาจจะไม่เยอะเท่ามอนสเตอร์ แต่มันก็จะยังคงน่าสนใจอยู่ I looked up at the steep mountainside and noticed for the first time how dark it was getting. ฉันมองขึ้นไปบนภูเขาที่สูงชันและสังเกตเห็นเป็นครั้งแรกว่ามันมืดแค่ไหน You know what? คุณรู้อะไรไหม Maybe we should go tomorrow. บางทีเราควรไปพรุ่งนี้ Shall we have an early dinner now and climb the mountain tomorrow? เราจะกินข้าวเย็นแต่เช้าแล้วปีนภูเขาพรุ่งนี้ไหม Sway will go with master. ซอเว Umo, จะไป let's กับ eat. อาจารย์มาดูกัน I'm tired from all that flying. Feed me something ฉัน good. เหนื่อยกับการบินทุกอย่างแล้ว Yes, yes. เลี้ยงอะไรดีๆให้ฉันหน่อยสิ ใช่